ก็สวัสดีครับผู้ที่รับชมช่องไต้ฝุ่น 4.0 นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาการเกษตรการเพาะปลูกภายในฟาร์มแห่งนี้นะครับวันนี้ก็จะพามาชมการให้อาหารปลาครับไม่มีอะไรมากก็พูดบรรยายไปเรื่อยนะครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกนี่ให้กำไรเท่าใดต่อบ่อนะครับต้นทุนเท่าใดกำไรเท่าใดคุ้มค่ากับการเลี้ยงไหมนะครับแล้วผมก็จะมาบรรยายให้รับฟังคร่าวๆครับว่ามันคุ้มได้คุ้มเสียกันไหมก็คือบ่อขนาดนี้ของผมเนี่ยครับก็จะปล่อยปลาอยู่ประมาณ1,000 ตัวนะครับปลา 1,000 ตัวนี้จะให้กำไรต่อบ่ออยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต้นทุนก็จะอยู่ประมาณ 5,000 บาทครับก็คือกำไรไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทแล้วคิดต้นทุนกันยังไงนะครับต้นทุนก็คือคุณซื้อลูกปลามาตัวละเท่าไหร่กี่ตัวแล้วก็รวมค่าหัวอาหารเข้าไปด้วยกันทั้งหมดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในตอนเลี้ยงทั้งหมดนำมาคิดเป็นต้นทุนแล้วพอถึงช่วงจับปลาขายเราเอาน้ำหนักปลามาชั่งรวมกันนะครับเอาน้ำหนักปลามาชั่งรวมกันแล้วก็หารต้นทุนทั้งหมดมันก็จะได้ต้นทุนต่อกิโลกรัมนะครับอย่างของผมนี่ต้นทุนต่อกิโลกรัมมันอยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาท 40-50 บาทนี่คือต้นทุนเวลาเราขายจริงเราจะบวกกำไรเป็นทบครึ่งนะครับทบครึ่งไปเลยครับก็คือถ้าต้นทุนเรา40 บาท50 บาทต่อกิโลกรัมเราก็จะจำหน่ายปลาอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทนี่คือราคาขายนี่เป็นราคาขายโดยไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับเป็นราคาที่เราขายปลีกเองนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปง้อพ่อค้าเขานะครับเราเลี้ยงเองขายเองถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนเลี้ยงเองแต่มันก็ไม่หมายความว่าเราต้องขายให้ต่ำกว่าท้องตลาดให้มันมากนะครับเราอาจจะขายต่ำกว่าราคาท้องตลาดเพียงนิดนึงอย่างในพื้นที่ของผมนี้ราคาตามท้องตลาดมันจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ140อยู่ประมาณนี้นะครับคือผมลืมบอกไปนะครับไอที่เลี้ยงนี่มันคือปลาแล้วก็คือปลาหมอชุมพรนะครับนี่นะครับก็คือปลาหมอชุมพรที่ผมขายตัวโตเต็มที่นี่จะอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทราคาท้องตลาดทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ120-140 บาทขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่สำหรับผมนี่คือเลี้ยงเองเป็นคนเลี้ยงเองก็จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ100แต่ถ้าเราจะขายในราคาส่งมันก็จะอยู่ที่ประมาณ80 บาทแต่ผมไม่ส่งครับเพราะมันได้ราคาถูกมันไม่คุ้มกับการที่เรารอคอยเราใช้เวลา4 เดือนกว่าเพราะในการที่เราจะมาขายเพียงกิโลกรัมละ80นี่มันคือได้ไม่คุ้มเสียนะครับถึงแม้ว่ามันจะได้มากกว่าต้นทุนก็ตามถึงแม้ว่าต้นทุนเราจะอยู่ที่40-50 บาทแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอากำไรเพียงแค่10 หรือ 20 บาทแต่เราจะเอากำไรทบครึ่งมาเลยครับกำไรอยู่ต้นทุนอยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาทแล้วก็บวกเข้าอีก50 บาทเป็นกิโลกรัมละ100 บาทไปเลยนะครับมันเราถึงจะอยู่ได้นะครับกับการเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกอย่างนี้นะครับแต่ถึงยังไงมันก็ถูกกว่าราคาท้องตลาดทั่วไปอยู่นะครับ
นี่นะครับพาชมนะครับนี่ครับช่วงนี้ยิ่งได้ยินข่าวว่ากิจการโรงงานได้แห่งปิดลงได้คนตกงานนะครับยังไงอาชีพเกษตรกรก็ยังเป็นทางออกที่ดีครับอยู่ที่ว่าใจเรารักไหมใจเรารักที่จะทำอาชีพเกษตรไหมอย่าไปอายที่จะทำอาชีพเกษตรนะครับถ้าเราเริ่มต้นที่จะทำยังไงมันก็ประสบความสำเร็จนะครับถ้าใจเราไม่ท้อนะครับผมก็ขอขอบคุณผู้ที่ตามรับชมช่องไต้ฝุ่น 4.0 ของผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ